ครับจากเมื่อวานเราได้ทำการเรียนรู้รถไฟฟ้าของเราออกมาแล้วครับเหลือแต่โครงแต่วันนี้เสร็จแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้ขับนะครับวันนี้ผมจะมาทำการขับถนนเก่าออกให้หมดครับเพื่อจะทำการทำสีเราต้องขับค่าถนนที่มันติดอยู่เพื่อป้องกันการฝังของโครงแล้วดังนั้นเราก็ต้องทำการขับเพื่อจะเอาถนนออกครับเพื่อเริ่มต้นการทำสีใหม่นะครับการจะปั้นรถไฟฟ้าขึ้นมาเราต้องทำให้มันดีครับเพื่อเราจะใช้งานยาวๆรับชมกันได้เลยนะครับ